สดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะมีเมนูขนมหวานมานำเสนอค่ะนั่นก็คือเมนูข้าวเหนียวแก้วนั่นเองค่ะแต่วันนี้ค่ะพิเศษด้วยความที่มันเป็นข้าวเหนียวแก้วก็จะมีสีสันน่ารับประทานนะคะวันนี้เราจะทำเป็นเมนูข้าวเหนียวแก้วใบเตยแล้วก็ข้าวเหนียวแก้วอัญชันค่ะซึ่งสีสันจะน่ารับประทานขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำมันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูข้าวเหนียวแก้วนะคะก็จะมีข้าวเหนียวเคี่ยวงูค่ะเอามาล้างนะคะซาวน้ำหลายๆน้ำเลยแล้วก็แช่ไว้1 คืนค่ะแล้วก็เอามาพักไว้ให้เสด็จน้ำนะคะน้ำตาลทรายเกลือค่ะกะทิน้ำอัญชันน้ำใบเตยและน้ำปุ้นใสค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูข้าวเหนียวแก้วกันก่อนนะคะเราจะเริ่มจากการเอาข้าวเหนียวนะคะที่เราแช่น้ำเอาไว้เอาไปนึ่งนะคะแล้วก็เอาใส่ผ้าขาวบางแบบนี้นะคะตั้งน้ำให้เดือดค่ะก็ยกทั้งผ้าเลยก็ใส่ลงไปค่ะแล้วก็เกี่ยๆให้มันกระจายหน่อยก็ปิดฝาค่ะเราจะนึ่งจนกว่าข้าวเหนียวจะสุกนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากเรานึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมามูนมันโดยการใส่กะทินะคะนี่เป็นกะทิส่วนหนึ่งนะคะเราจะแบ่งเป็น2 ส่วนก็คนนี้เข้ากันเขานะคะให้กะทิเนี่ยมันเคลือบตัวพอเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนการกวนข้าวเหนียวแก้วนะคะเราจะเริ่มจากเอาน้ำตาลทรายค่ะในหม้อก็กะทินะคะเกลือแล้วก็น้ำปุ้นใสค่ะก็เปิดไฟค่ะก็จะเคี่ยวนะคะให้น้ำตาลละลายแล้วก็ตัวน้ำเนี่ยดูข้นๆสักนิดนึงค่ะตอนนี้นะคะตัวกะทิเนี่ยก็น้ำตาลละลายแล้วก็ข้นแล้วนะคะก็ใส่ข้าวเหนียวที่เราผสมกับกะทิส่วนแรกไว้ลงไปค่ะแล้วเราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะให้กะทิแห้งนะคะข้าวเหนียวแห้งเลยกวนไปเรื่อยๆเลยตอนนี้นะคะตัวข้าวเหนียวนะคะก็เริ่มแห้งแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะน่าจะทำ2สีนะคะก็คือสีใบเตยกับสีอัญชันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะแบ่งครึ่งเอาไว้ก่อนสำหรับครึ่งนี้แล้วก็เป็นสีใบเตยกันละกันค่ะแล้วก็กวนไปเรื่อยๆค่ะให้น้ำมันแห้งนะคะแล้วก็ผสมตัวสีเขียวเสร็จแล้วนะคะต่อมาแล้วก็มาทำสีอัญชันค่ะเป็นสีม่วง แล้วก็ใส่
สีลงไปค่ะก็กวนเลยเราจะกวนให้สีนะคะเคลือบตัวข้าวเหนียวจนทั่วนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาจะเสิร์ฟตัวข้าวเหนียวแก้วกันนะคะเราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆนะคะกินแบบพอดีคำสำหรับใครที่ชอบความหวานมันนะคะอาจจะเพิ่มเป็นน้ำกะทินะคะราดด้านบนก็ได้ค่ะหรือว่าอยากจะลองทำเป็นสีอื่นๆนะคะก็สามารถใช้เป็นบีทรูทก็จะได้เป็นสีแดงแทนอย่างเงี้ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวเหนียวแก้วนะคะซึ่งเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะก็สามารถติดตามชมสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ